ทราบไหมครับถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร18 7 17จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัมปุ๋ยสูตรนี้จะใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร4600จำนวน 33.17 กิโลกรัมใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสสูตร18 4660จำนวน 15.22 กิโลกรัมและใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร0060จำนวน 28.33 กิโลกรัมผสมกันแล้วได้ไม่ถึง100 กิโลนอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง